แห้งเสร็จแล้วก็จุดหมายพอคนตกแห้งกันไงตรงหน้าทงตรงหน้าหมู่บ้านเลยนะให้มาเจอคนค่อยๆไปแล้วนี่ตั้งกระบดีเดี๋ยวไปเห็นห้างเลย